ทางไหนอ่ะก็ส่งมา ใช่ยังไม่ได้ คุยเก็บเลยใส่เป็นตามเป็นช้อนชาเป็นไรเขานั่งซื้อได้แล้วแรกที่เห็นนี่คือใช่เลย ก็งงอยู่ว่าทำไมบอกเป็ดวะ แต่อร่อยเหมือนกันกินแล้วรู้สึกดีกว่า หรือวันนี้สี